บ้านเลขที่ 25 หมู่ 5 ตำบลหนองมะค่า อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ สนใจเข้าร่วมโครงการโค้งหนองนาโมเดลนะคะพื้นที่ 3 ไร่ค่ะปัญหาที่พบในพื้นที่นะคะ เวลาฝนตกมาไม่มีที่เก็บกักน้ำค่ะ ก็เลยเข้าโครงการของพัฒนาชุมชนพอถ้าเราขุดสระเสร็จเราก็จะมีน้ำกักเก็บไว้ค่ะขอขอบพระคุณในหลวงรัชกาลที่ 10ที่มีโครงการดีๆเข้ามาทำให้เรามีพื้นที่กักเก็บน้ำค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนและนักพัฒนาต้นแบบที่มีโครงการดีๆเข้ามาณตรงนี้ทำให้เรามีพื้นที่เพาะปลูกและกล้ากักเก็บน้ำค่ะขอบคุณค่ะ